ดีครับที่วันนี้ผมจะมาคุยกับพวกเธอนะครับที่เพิ่งล้างรถเสร็จมาหมาดๆตัวยังเปียกๆอยู่เลยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยครับพลอยค่ะ FHM Girl Next Door ปี 2015 ค่ะ 2015ครับ สวัสดีค่ะ Maybe FHM 2017 ค่ะ 17ครับ สวัสดีค่ะ เชอร์เบลนะคะFSM GNB 2017 ค่ะ 17ครับผม สวัสดีค่ะเฟย่านะคะ The Winner 2015 ค่ะ โอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับการขึ้นไปเซ็กซี่คาร์วอช ค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศค่ะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะค่ะ ดู ดู ส ส นุ นุ ก ก ดีนะ ค่ะ เฮฮากันมากค่ะ โอเคเราเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม ปีนี้ตื่นเต้นกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะขึ้น แล้วก็รู้สึกสนุกขึ้นค่ะ โอเคมากันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานสนุกมากๆด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าสาวๆ FSM GND นะคะเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นด้วยกว่าปีที่แล้วเยอะ กำลังจะ มา พูด ก อยู่เหมือนกันนะฮะ ปีนี้นะคะรู้สึกว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยรวมถึงตัวเฟย่าเองก็เซ็กซี่มากขึ้นด้วย คือว่าทุกคนจัดเต็มกันเลยค่ะ ขึ้นไปบนเวทีก็ไม่มีใครยอมกันเลยทีเดียวถ้าใครอยากรู้ว่าเซ็กซี่แค่ไหนอย่าลืมมาชมนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าให้มากันเถอะนะคะ เพราะว่าใครไม่มานี่พลาดมากจริงๆเพราะว่างานใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนเยอะมากแล้วก็สาวๆนะคะเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะได้มาดูแบบว่าอุปกรณ์แต่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรองว่าครบครันแน่ๆค่ะ โอเคขอบคุณทั้ง4สาวมากๆครับผมขอบคุณครับ ค่ะ